ครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำโปรเกมไลน์เรนเจอร์นะครับไม่ใช่โปรครับเป็นการสอนทำบั๊กพายุนะฮะใช้ในการเล่นนะฮะตอนแรกเลยก็เข้า Android นะครับแล้วก็ Data ก็เลือกไฟล์ Ranger นะครับนี่นะครับแล้วก็เข้าตัวนี้นะครับตอนแรกมันจะไม่มีนะครับแล้วก็ตอนแรกไม่ขึ้นหน้าตาแบบนี้นะฮะแล้วก็เปิดแสดงไฟล์ที่ซ่อนนะครับก็จะเจอนะครับนี่ตัวนี้นะครับแล้วเราก็หาคำว่าตัวนี้นะครับนี่แล้วคุณก็ทำแบบนี้นะครับนี่เปลี่ยนชื่อนะครับคัดลอกก็ลบทิ้งนะครับแล้วคุณก็ใหม่ไฟล์วางโอเคนะครับคุณก็ลบพวกนี้คุณก็ทำเหมือนกันนะครับทำเหมือนที่ผมทำเมื่อกี้นะครับนี่พวกนี้นะครับทำให้หมดนะครับก็จะสามารถทำให้ปลั๊กพายุได้นะครับก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ